มาดูว่าวันนี้เรากินมาม่าไปกี่บาทสมัยก่อนตอนเป็นเด็กถ้ากินมาม่านี่คือเงินเดือนใกล้จะหมดแล้วนะประมาณว่าแม่นู่สิ้นเดือนหนะค่ะแม่สมมติมาให้แต่ปัจจุบันนี้หลานขอให้เลี้ยงมาม่าเซเว่นป๊าดคนลุกเด็กยุคนี้กินมาม่าไม่ได้แปลว่าจนนะจ๊ะโพดเราไปได้มาม่ารสนี้มาหม่าล่าเนื้อบอกเลยไซส์เลิฟมาล่าตรงเลิฟซิงนี้มาม่าวันนี้เราหมดไป15 บาทนะเพราะไข่ที่บ้านมีอยู่แล้วซื้อไว้ตั้งแต่ต้นเดือนท็อปปิ้งต่างๆก็ของเหลือจากเมื่อวานนี้หมูยอแครอทใส่อย่างละนิดละหน่อยตีนไก่เผ็ดเกาหลีก็เหลือจากที่กินเมื่อวานนี้จ้าเลยสรุปได้ว่าวันนี้เราหมดไป15 บาทท้วนแซ่บ